สวัสดีครับเพื่อนนะครับอยู่กับกึ่งตีฟอสนะครับวันนี้เราอยู่กับ GR86 นะครับนี่เป็น GR86 สีเขียวครับคาหายากมากๆครับนี่คือเป็นรถของพี่เบนนะครับขอบคุณมากๆเลยจอดอยู่กับเราจนคนที่ให้มาหาเราก็จะนึกว่านี่รถพี่เหรอครับ ไม่ใช่นะครับนี่รถพี่เบนนะครับนี่คือของครบแล้วนะครับแต่เราจะมาติดตั้งทั้งหมดนี่บนรถ GR86 ของพี่เบนกันนะครับไปเริ่มเลยยังสั้นไปคือเอาจริงไหมฮะคือแม่งเต็มผมจนพูดไม่ออกเลยว่าเริ่มจากอะไรก่อนดีวะคือไม่รู้จะเริ่มจากอะไรดีเพื่อนๆเคยเห็นบางชิ้นไปแล้วนะบางชิ้นผมอาจจะไม่ได้เล่าดีเทลได้รายละเอียดเนาะเช่นเบรก Neotech อะไรเงี้ยเพื่อนๆเคยดูแล้วอันเนี้ยชิ้นที่แน่นอนที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นนะครับก็จะเป็นกระจกมองข้าง APR นะครับจะเป็นทรง GTLM นะครับเป็นทรงรถแข่งนะครับไฟหน้าไฟท้ายเคยเห็นไฟหน้าแล้วแต่ไม่เคยเห็นไฟท้ายนี่เป็นชุดไฟหน้าไฟท้ายจาก Alphalex นะครับมีพวงมาลัย JQ Work นะครับมี Lead Seat ข้างหลังมีอะโดรอบคันอันนี้คือใส่ไปแล้วนะครับเหลือแค่ดิฟฟิวเซอร์กรองอากาศ Infinity Design ก็ใส่ไปแล้วนะครับแล้วก็ที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นแน่นอนนั่นก็คือชุดอินทีเรียนะครับที่เป็นของ Axis นะครับของญี่ปุ่นนี่คือการเบิกพาร์ท OEM นะครับของเดิมติดรถมาจากญี่ปุ่นเอาออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินได้สติชชิ่งเป็นสีเขียวเดียวกับตัวรถแล้วก็กับอะคันทาร่านะครับกับหนังแล้วก็คือหุ้มทั้งหมดไปเพื่อให้อินทีเรียข้างในเนี่ยจากของเดิมที่บน GR เราจับแล้วเรารู้สึกว่ามันดูเป็นแบบพลาสติกกิ๊กกักก๊อกแก๊กนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นอะคันทาร่าแล้วก็เดินได้สติชชิ่งสีเขียวเดียวกับตัวรถให้เข้ากับเบาะบรายที่อยู่บนรถนะครับเป็นสีเขียวเหมือนกันนี่คืออลังการชุดใหญ่มากจนผมยืนแล้วก็แบบรถพี่เป็นคับคารถพี่ติดโลบาร์แล้วผมต้องติดพวกนี้แล้วผมต้องรื้อโลบาร์เหรอวะกูจะทำยังไงกูยังคิดไม่ออกนะครับที่ตรงนี้คือยังคิดไม่ออกว่าจะเริ่มยังไงดีนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปค่อยๆทำกันอันนี้น่าจะเป็นชุด GR86 แบบงดงามตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกแม่ยังอาหารเสริมไปเริ่มงานกันดีกว่าครับ GR86 คันนี้ของพี่เบนครับยาวแน่นอนมาแล้วปักแอนเทสวยมากอยากดูดีเทลนะครับก็ไปดูที่คลิปเก่าเราได้ในเพลย์ลิสต์ของ 86 นะครับก็จะมีคลิปที่ทำเฉพาะไฟหน้า Alphalex นะครับที่ของเดิมเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์อันนี้ก็จะกลายเป็นโปรเจคเตอร์ 6 เม็ดหน้าตาละไม้คล้ายรุ่นพี่แบบซูพรานะสว่างแบบตาแตกไฟหน้า Alphalex นะครับก็จะมีความละไม้คล้าย OEM มากๆคืองานเขาดีมากแต่ในพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาเก็บสายไฟนะครับในส่วนที่ไม่ใช้ก่อนพวกนี้เป็นสายไฟที่เอาไว้สำหรับเราเพื่อเราเดินแล้วอยากให้ลูกเล่นพวก daytime running light มันติดนะแต่ผมว่ามันจะดูผมว่ามันแอบดูเลอะเทอะอ่ะก็เลยเก็บเสียไฟให้มันเรียบร้อยแล้วเราใส่ไปให้ไฟมันทำงานแบบเดิมดีกว่าตัวเลยปั๊บเริ่มจากไฟท้าย Alphalex นะครับอันนี้เป็นไฟเอกะ Alphalex นะครับเป็นไฟเบรกดวงที่3ข้างล่างมันก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเดินไฟหรือเปล่าว่าอยากให้ตรงนี้ติดตอนไหนบ้างนะมันกลายเป็น LED ของเดิมมันจะไม่ใช่ LED ซึ่งเขาก็จะมีสายไฟพวกนี้มาให้เนาะเราก็สามารถเลือกที่จะต่อพ่วงมาแล้วก็เอามาต่อเข้ากับตัวไฟหรือจะไม่ต้องการใช้เสียบปลั๊กให้ไฟเลี้ยงเหมือนเดิมทำงานตอนจังหวะเดิมเวลาเข้าเกียร์ถอยผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าหรือไฟเดิมกันแพรพี่กลัวสีถลอกอ่ะเอาสติกเกอร์เหลืองมาคาดหน่อยแถวเนี้ยตอนเราดึงออกขูดแล้วเดี๋ยวสีมันถลอกจะนี่ติดเทปไว้เลยชวบนี่โคมมันก็จะเป็น Plug and Play นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นสายไฟที่ไฟเบรกดวงที่3 4 5 1 2 3 3เฟกที่อยู่ข้างล่างนะครับมันก็จะมีปลั๊กมาให้เราเสียบไม่เสียบแต่ว่ามันจะมีตัวค่อมนะครับผมเอานี้ออกก่อนในชุดของไฟท้ายเนี่ยจะมีอันนี้มาให้ก็คือนี่1เส้นมาเอาไว้เพื่อที่จะคล่อมแล้วเผื่อไว้สำหรับเราต่อเป็นไฟเบรกที่เชื่อมกันตรงกลางแต่อันนี้เขาใส่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งมาแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นAlphalexแค่ไฟท้ายซ้ายขวาแล้วก็กลางนี่มี1ปลั๊ก
ทุกอย่างก็จะเป็น plug and play ปึ๊บนี่คอมมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเทสกันก่อนดีกว่าว่าไฟเป็นยังไงบ้างเปิดไฟเลี้ยวให้พี่หน่อยครับเนี่ยคืออะไรวะทำไมมันมาติดตรงนี้นี่มันควรจะเป็นไฟ parking แต่เป็นไฟเลี้ยวต้องมีอะไรปิดไฟให้พี่หน่อยครับคือผมเชื่อว่าสายไฟต้องสลับเพราะว่าสายไฟท่อนนี้ที่ให้มาเนี่ยเขียนว่า Japan Spec นะครับ Japan แต่ว่าสีที่ไม่ตรงกันก็คือสี2เส้นนี้ที่สีแปลกจากเส้นเชื่อมนะครับก็คือเขียวชี้เหลืองแต่พูดเขียวเหลืองกับเขียวสลับกันอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวโคมก็น่าจะมีสเปคของรถเจแปนกับรถเอเชียหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวเรามาสลับสายไฟกันนะครับเรามาเทสกันว่าถ้าสลับสายไฟให้มันถูกแล้วไฟมันจะกลับมาถูกที่มันไหมทีนี้เราก็จะมาเขี่ยพินปึ๊บสีเหลืองกับสีเขียวสลับกันโอเคเดี๋ยวเรามาเทสกันอีกรอบลองกันใหม่นะครับหลังจากสลับสายไฟที่มันดูน่าจะไม่ใช่เปิดไฟเลี้ยวให้พี่หน่อยมันโหลดช้านิดนึงนะฮะอันนี้ระบบรุ่นนี้มันจะมาช้านิดนึงไฟเลี้ยวซ้ายกดไฟฉุกเฉินสามเหลี่ยมตรงกลางสิครับมาแล้วโอ้โหเป็นไงล่ะถูกซะด้วยอันนี้เป็น sequential นะครับแล้วที่เมื่อกี้ผมดูคร่าวๆเนี่ยคือเพื่อนๆเลือกได้ว่าจะเป็น sequential หรือกระพริบธรรมดานะครับวิธีการก็คือมันมีปลั๊กอีกตัวหนึ่งด้านหลังตรงนี้คือเราสามารถเลือกได้นะครับถ้าเรา connect ตัวนี้เข้าหากัน1 2 3กลายเป็นกระพริบเฮ้ยถ้าใครไม่ชอบ sequential นะแล้วเราถอดออกปุ๊บแต่เลือกเลยนะครับอย่ามาเลือกทีหลังนะครับเพราะว่าเราต้องรื้อใหม่เอาเป็น sequential ดีกว่าพอดูสีไฟหน้าข้างหน้านั่นก็ sequential เฮ้ยดูดีมาเก็บสายไฟกันนะฮะพวกนี้ก็เดี๋ยวเราจะพันเทปเก็บแยกไว้นะครับกันมันโดนน้ำเดี๋ยวพันเทปเก็บให้หมดเลยมาเป็นนี้เลยถ้าวิ่งมันต้องใส่ค่ายเดียวกันนี่มัน2 สำนักชอบแต่เส้นมันกลายเป็นไม่ต่อกันไงนี่คือ2 สำนักนะครับอันนี้ของพี่เบนเขาสั่งมาอันนี้เป็น J Glaze มั้งถ้าผมจะไม่ผิดของญี่ปุ่นนะครับอันนี้เป็น Alpha Lex นะครับไม่งั้นจริงๆอันนี้ต้องเป็น Alpha Lex ทั้งคู่ผมว่าก็จะเส้นต่อกันหมดเลยอันนี้มันจะกลายเป็นมีขอบดำนิดนึงไม่ขี้เลแค่นี้ก็เบรกอยู่กรุงเทพเห็นไปถึงพระราม 2อันนี้ diffuser Adro กับไฟ Alpha Lex ทานต้องเหลาต้องเหลา3 ร่องนี้คือขนาด22 มิลเท่ากัน3 อัน22 มิลคือความกว้างที่เราต้องตัดใช่ไหมครับความกว้างอันนี้คือ22 มิลเส้นนี้ปลายมันอยู่ที่18 มิลความลึกคือประมาณนี้เสร็จแล้วกับAlpha Lexจากงานง่ายๆกลายเป็นงานยากทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะครับเดี๋ยวเราฟิตเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะลากเทปก่อนนะครับเป็นแนวที่ทำให้เราได้รู้ว่าขอบไหนเราจะต้องทาพรัมเมอร์เนาะเราก็จะติดเทปนี้เป็นแนวเพื่อที่จะได้ทาพรัมเมอร์เราไม่เกินไปโดนสีตัวรถนะครับ
มาลื้อเบาะออกกันนะครับเราจะมาเปลี่ยนภายในรถทั้งหมดให้เป็นหุ้มที่เป็นหนังกับสติชชิ่งสีเขียวเดียวกับตัวรถนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเอาเบาะเดิมออกก่อนแต่เรื่องยากที่ผมดูแล้วคิดว่าน่าจะยากเพราะว่าคันนี้เป็นคับคาร์นะครับบางพาร์ทมันน่าจะติดโลบาร์หรือบางพาร์ทเราอาจจะต้องบากเพื่อหลบโลบาร์ของคับคาร์นะครับจะทำได้ไหมคิดไม่ออกเดี๋ยวไปดูกันครับถอดเบาะก่อนมีปลั๊กมีเซ็นเซอร์ข้างล่างเอาไฟฉายส่องแล้วถอดเซ็นเซอร์ด้วยนะครับนี่คือของเดิมนะก็จะเป็นพลาสติกใช่ไหมแต่พอเราสั่งมาใหม่เป็นหุ้มนะดูพรีเมียมไหมครับนี่คือข้างบนเนี่ยก็จะเป็นอะคันทาร่านะครับส่วนข้างล่างก็จะถูกหุ้มด้วยหนังนะครับพร้อมกับเดินสติชชิ่งเป็นสีเขียวเดียวกับตัวรถคือได้พวกเนี้ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าอยากได้สีอะไรอยากได้ตรงไหนเป็นอะไรเนี่ยอันนี้คือทำหมดเลยนี่เป็นงานแฮนด์เมดเมดอินเจแปนนะเอาจริงๆคือราคาค่อนข้างจัดว่าโลกจิตนะเพราะมันคือค่าแรงคนญี่ปุ่นที่เป็นคนเดินได้เดินตะเข็บพวกนี้มาใส่เข้าไปปุ๊บฟีลลิ่งมันก็จะกลายเป็นแบบนี้โอ้โหดูดีไหมเป็นคับคาที่ดูพรีเมียมขึ้นมาทันทีเดี๋ยวนี่มันคับคา คับคาอาคันทาร่าลำบากแท้มาแล้วคุณนึกว่ากูต้องรื้อโลบาร์แล้วของเดิมพลาสติกนะครับนี่กลายเป็นหนังพร้อมกับอาคันทาร่าและเดินได้เขียว1 ชิ้น 2 ชิ้นยังเหลืออีกเต็มเลยอึ๊บโอเคย้ายสายไฟทั้งหมดจากของเดิมไปสู่คอนโซลใหม่ครับโอเคเข้าที่เดิมครับคันนี้มีพวงมาลัยด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นปลั๊กในตำแหน่งที่เราจะต้องใส่กับพวงมาลัย JQ Work นะครับเพื่อดึงฟังก์ชันที่เป็นนี่นะครับตามโลโก้พวกนี้เลยนะครับก็คือการปิด traction นะครับหรือเข้า track mode เนี่ยมันก็จะมี plug and play ที่เรามาต่อคอมที่ตัวเนี้ยเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับมาคอมแล้วเพื่อจะเอาสัญญาณไปที่พวงมาลัยนะครับอันนี้เดี๋ยวระหว่างทำชิ้นนี้เดี๋ยวเราเอาสายไฟมาเสียบด้วยเลยชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นชิ้นที่เปลี่ยนเป็นอาคันทาร่าเหมือนกันทั้งหมดนะครับเอาเก็บแต่เดี๋ยวค่อยประกอบนะเดี๋ยวใส่ช็อตชิปก่อนนี่คือเบรกมือดูดิดึงไปแล้วไปเข้าสลิง2ข้างไปเบรกซ้ายกับขวาดึงถอดเบาะทำงานก็สบายดีนะ มีที่นั่ง นั่งสบายเลยโอเคอันนี้เอาออกแต่ว่าเราไม่ใส่กลับเดี๋ยวใส่เป็นอาคันทาร่านะครับอันนี้เดี๋ยวเราถอดเพื่อเสียบปลั๊กเลื่อนไมค์ JQ ก่อนอันนี้ก็ต้องถอดนี่ก็ต้องถอดนี่ก็ต้องถอดหมดเลยรถใหม่อ่ะคือใหม่แบบสติกเกอร์ไม่ได้ลอกเลยมันเป็นปลั๊กตัวที่ขันแทงยากๆที่แม่มีสวิตช์มีปลั๊ก1 อันโอเควางไว้ก่อนครับได้ไหมที่ไม่อยากจับหน้าจอครับเดี๋ยวไปกดแมวเฮ้ยสวยจังชอบแล้วก็ใส่ชิ้นนี้เข้าอันนี้นะครับก็จะเป็นจุดคอนโซลกลางนะครับที่เดี๋ยวเราจะเอาสายไฟไปเชื่อมกันกับตรง JQ เนาะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับอันนี้มีปลั๊กเสียบเข้าอันนี้เดี๋ยวผมเดินอ้อมมายาวมาหาปลั๊กนี้โอเคโอ้ยหน้าตาดีดูดิวางปั๊บดูดีปุ๊บเรียบร้อยนะครับนี่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอาคันทาร่าบวกกับสตริปตรงกลางนะครับทำเป็นหนังยาวเส้นนี้ต่อมาเฮ้ยดูดีตรงนี้กลายเป็นอาคันทาร่าหมดเลยว้ายดูดีอ่ะคันน็อตก่อนอันนี้เนี่ยผมก็จะแยกน็อตไว้หมดเนาะอันนี้ก็จะเป็นน็อตบริเวณคอนโซลกลางตรงนี้
ทุกตัวก็จะถูกใส่กลับเข้าที่เดิมทั้งหมดแบบไม่มีมั่วเนี่ยแล้วก็ประกบน็อตแล้วเราก็ขันน็อตบี้มันล็อกไว้ครับเรามาลื้อกระจกมองข้างกันนะจ๊ะข้างในเนี่ยดูแล้วมันไม่มีที่ลื้อน่าจะต้องลื้อจากข้างนอกแต่เราดูดีๆปึ๊บออกไหมนี่โอเครอดไม่หักแล้วเดี๋ยวเราก็จะขัน3ตัวนี้นะครับถอดปลั๊กแล้วก็เปลี่ยนกระจกออกนะนี่กระจกมองข้างเดิมแต่ว่า delete seat ขนาดนี้เบาะ bucket seat ขนาดนี้จะให้ใส่กระจกเดิมก็ไม่ซิ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกระจกจาก APR นะครับยาวเท่ากัน3ตัวโอเคเล็กมากนะนี่ก็เดี๋ยวกระจกเดิมนะครับถอดมาสวยๆไม่มีรอยเลยไม่มีร่องรอยโดนแงะเลยก็เดี๋ยวเรามาห่อนะครับเก็บพันแรปเก็บกันรอยให้เรียบร้อยอ่ะเอายางมาติดสักนิดนะครับอันนี้ APR ไม่ได้ให้มาไม่งั้นนะผมว่ามันแปะเข้าไปมันต้องทำรถถลอกแน่ๆเลยเดี๋ยวผมเดินยางเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจุดเริ่มต้นกับจบให้มันแบบไปซ่อนอยู่ข้างล่างเราจะได้มองไม่เห็นเนี่ยไม่งั้นใช่ป่ะครับมันไม่มีอะไรมาเลยเราประกบเข้าไปปุ๊บผมว่าโอกาสถูแล้วสีแบบถลอกมีแน่ๆกันไว้ก่อนโอเคนี่เราพอประกบปุ๊บก็ได้เป็นยางชนรถนี่ต้องอย่างนี้ดูวาจีฟอร์ดนี่เฮ้ยดูดีอ่ะแต่นี่จะตั้งได้เดี๋ยวต้องใส่เบาะใส่ทุกอย่างก่อนนะให้คนขับมีเก้าอี้นั่งแล้วลองมาเอารถลงแล้วลองขันดูว่าเราอยากได้มุมประมาณไหนก่อนจะล็อกมันนะมันก็จะเป็นการล็อกด้วยเบอร์19ตัวนี้แล้วก็มีน็อตหนอนตัวหนึ่งแทงเข้าไปล็อกเพื่อให้มันไม่เลื่อนเลยนะครับสวยจังรถเขียวกระจกดำจะให้น็อตเงินเฮ้ยเลอะเทอะนะครับเราเปลี่ยนออกเราโชคดีที่มีอยู่นะครับที่เป็นน็อตไทเทเนียมนะครับสีดำนะครับเพราะฉะนั้นใส่เข้าไปแล้วมันก็จะกลายเป็นคลีนกว่าเยอะเลยดูดิโอ้โหดูดีมีชาติการ์ตูนมากอ่ะนี่เราจะเอาอาคันทาร่ากับหนังมาแล้วถูกบดบังด้วยโลบาร์นี่แหละเรียบร้อยดังกึกเข้าไปแล้วมันไม่ได้นะครับมันไม่แนบใส่เข้าไปแล้ว1 รอบหรือมาอีก1 รอบเพราะว่าติดโลบาร์นะครับเดี๋ยวเราต้องมาบากชิ้นนี้ออกนะครับเพื่อให้มันเสมอกันกับด้านข้างจะได้เข้ากันแล้วหลบบริเวณขาของโลบาร์ตรงนี้เท่ากับต้องลื้ออีก1 รอบสนุกจังเลยคือถ้าเป็นรถธรรมดาเวอร์ชันที่ไม่ใช่ขับคามันก็จะง่ายมากเลยนะอันนี้พอมันเป็นขับคาปุ๊บเรียบร้อยโอเคมาเพื่อความเนียนเอาต่อครับโอเคนี่ไงเราก็ต้องตัดตรงนี้ออกมันเข้านี้เลยเข้านี่แล้วก็ขึ้นนี่อันนี้ของเดิมของขับคานะตรงนี้มีบากหลบนะนี่ของเดิมที่ไม่ใช่ขับคาเราก็ต้องมาวัดบริเวณนี้เดี๋ยวตัดให้มันเท่าๆกันนี่แนบกว่าเดิมเลยโอเคไม่เหมือนนอกหน่อยใส่เบาะวันนี้แถมฟรีข้าวต้มมัดนะครับนี่คืออะไรวะนี่คือไม่เข้าใจนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อื่นสักที่หนึ่งนะครับเก็บสายไฟบริเวณใต้เบาะของ
GR 86มาถ้าเพื่อนๆติดตามเรามันจะมีคันหนึ่งที่เราไม่ได้ทำคลิปคือคันสีแดงคือรถของพี่ม่อนนั่นคือที่เราใส่เบาะแต่จะมีแค่รูปที่เราเก็บสายไฟนะครับซึ่งอันเนี้ยให้เราประกอบกับแบบนี้ไปก็ไม่สมกับคำที่ทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ไม่สมกับสติกเกอร์ที่มันติดท้ายรถว่า G-Force เพราะฉะนั้นหางานให้ตัวเองทำอีกแล้วเราจะมาหาทางกันนะแต่จะไม่รู้จะเก็บได้ไหมนะครับเนี่ยสิ่งที่เขาห่อมากับกิฟที่งัดมาเนี่ยมากิฟงัดมาแตกไม่รู้ว่าที่ไหนแต่ถ้าออกจากมือผมก็จะทำให้ใหม่แล้วกันนะยังไม่กล้าฟันธงนะครับว่าจะทำได้ดีขนาดวันไหนเพราะผมไม่รู้ว่าเขาเก็บอะไรมาในนี้เนาะหรือก่อนปูดูงานเด็กโคตรหยาบกับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นเราตั้งแต่ FL5 เราทำแบบเดิมกันทุกคันคือเราจะติดเทปก่อนจะวางรางเบาะเพื่อไม่ให้แชสซีมันถลอกเนี่ยถลอกหมดไม่เหลือจะได้ของไหมจะได้ของไม่รู้เป็นสำหรับผมคือถ้าทำรถแบบนี้คือใส่เบาะเดิมคือไม่ต้องเปลี่ยนเบาะคือใส่เบาะเดิมครับเพราะว่าเสียดายรถเสียดายของไม่เอาช้ำหรือใหม่นี่คือเซ็นเซอร์ที่อยู่ใต้เบาะนะครับอันนี้ไม่รู้นะว่าใส่ได้ไหมนะแต่ผมไปดูรางของเบาะก่อนว่าผมจะย้ายพวกนี้ไปใส่ได้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อผมทำได้นี่มันรายการทำไปบ่นไปกับช่างกึ่งโอ้โหนี่เขาหลอกเซ็นเซอร์เขาต้องทำกันขนาดนี้เลยแล้วเนี่ยไม่เข้าใจว่ะไม่รับงานแก้ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมบอกเลยทุกคลิปผมไม่รับงานแก้ทำอะไรมาจากที่อื่นแล้วอยากให้ผมแก้ผมไม่รับเลยนะนี่คือผมแค่เพราะว่าพี่เบนเขาทำแบบหมดเลยแล้วก็แบบพี่เบนก็ไม่ได้บอกให้แก้ด้วยแหละแต่ก็อันเนี้ยทะลึ่งเสือกเห็นแล้วงุนงิดเองน่างุนงิดปะล่ะอันนี้ของเดิมที่ต้องเสียบนะครับอันนี้เขาหมกมาก็หมกไปแต่เดี๋ยวเราจะเก็บปลั๊กพวกนี้กันอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยเพื่อนๆไม่เคยเห็นใน YouTube ใช่เพราะคันนั้นเราไม่ได้ทำ YouTube ครับเราไม่เคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันแต่ว่าผมเคยเก็บตัวนี้บนGR86 คันหนึ่งไปแล้วนะครับซึ่งวิธีที่เราเก็บมาเดี๋ยวจะลองดูแล้วกันว่าเป็นเบาะยี่ห้อนี้เราจะเก็บได้ไหมผมลองหาวิธีแป๊บหนึ่งเราก็จะเก็บจนเหลือแค่เส้นเดียวนะครับเพื่อเสียบเข้าที่ใต้เบาะนะครับก็คือไอ้กองทั้งหมดเมื่อกี้ที่เขามัดเป็นข้าวต้มมัดมาเราก็เอามายึดเข้ากับตัวแผงของเบาะใหม่นะครับทั้งหมดเพื่อให้มันเหลือแค่เส้นนี้แล้วเวลาเราติดตั้งเข้าไปปุ๊บเราก็เสียบปลั๊กตัวเดียวจบไม่มีกองอะไรอยู่ใต้เบาะทั้งนั้นนะครับไปใส่รถกันดีกว่าเสียดายรถดูเด็กใส่มาแล้วก็คือมันโดนวางรางเบาะใช่ป่ะครับแล้วก็ถูให้รถเป็นรอยจริงๆคือถ้าเป็นเราใส่ตั้งแต่ทีแรกเราก็จะหาเทปอะไรก็ได้ที่เป็นกำมะหยี่หรือเป็นฟองน้ำหรือเป็นอะไรเงี้ยนะครับเรามาปิดมันก่อนเพื่อให้มันไม่ไปถูโดนตัวถังตัวถังมาพูดไม่ชัดตัวถังเนี่ยแล้วก็ติดเวลาใส่เบาะเข้าไปมันก็จะมานั่งอยู่บนฟองน้ำนี้เนี่ยแล้วก็ยังใส่น็อตได้โอเคอันนี้เป็นตัวแอร์แบ็กที่เราเสียบหลอกไปแล้วเนาะก็จะไม่มีพวงเมื่อกี้แล้วอันนี้เราเสียบเข้าที่ตัวแล้วเราก็จะเก็บสายไฟทั้งหมดเนี่ยให้มันเหมือนเป็นแค่เส้นเดียวนะครับแล้วเอาเส้นนี้เสียบเข้าใต้เบาะอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เราทำกันสำหรับ86นะครับเวลาเปลี่ยนเบาะเพราะอยากให้มันเป็นมาตรฐานของเราเองเนาะอยากให้เป็นแบบนี้ทุกคันแล้วเดี๋ยวเราก็กระดกไปข้างหลังก่อนครับแต่พี่เอ็นบอกให้ม
นี่อินทีเรียนะครับเราก็ไปเอาหุ้มนะครับในส่วนที่ Axis ไม่ได้ทำนะครับก็จะเป็นตัวถุงเกียร์พวกนี้เราก็จะกลายเป็นอาคันทาร่าแล้วก็เดินได้สีเขียวแบบเดียวกันกับที่ Axis ทำมาเราอยากให้ทั้งหมดมันกลมกลืนกันไปหมดเลยนะครับดูดีว่าเป๊ะหัวเกียร์นะครับนี่ก็ยังเป็นหัวเกียร์ที่ถูกสติชด้วยอาคันทาร่ากับได้สีเขียวนะครับโอ้ดูดีอ่ะนี่ยังไม่จบนะครับก็จะมีอาคันทาร่าบริเวณที่เป็นเบรกมือนะครับก็จะเป็นอาคันทาร่าหมดเลยนี่ RC จริงปะเนี่ยนี่เวอร์กว่า RC เยอะเลยอ่ะนี่เราไปทำแผงประตูมานะครับคืออันเนี้ยเป็นชิ้นที่อันเนี้ยคลิปออนพี่เบนน่าจะเห็นแล้วหรือเจ้าของรถอาจจะยังไม่เห็นนะครับคือทาง Axis เนี่ยเขาทำพาร์ทตรงเนี้ยครอบเป็นอาคันทาร่าแล้วเดินสติชชิ่งมาแต่ที่เท้าแขนเนี่ยจะทำเป็นหนังแล้วก็เป็นด้ายสีขาวซึ่งดูแล้วแบบถ้า Axis ทำขายชิ้นนี้แต่ชิ้นนี้ไม่ได้ทำเพราะมันต้องรื้อแผงประตูถูกป่ะครับมันงานใหญ่เกินไปเราก็ตัดสินใจโดยที่ไม่บอกพี่เจ้าของรถว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะถ้ากลายเป็นผมขายชิ้นนี้เพราะผมบอกพี่เจ้าของรถว่าเฮ้ยพี่มันสวยนะแต่ในขณะเดียวกันผมเองที่ไม่ได้ดูว่าเฮ้ยที่บนรถตรงเนี้ยแม่งได้มันต้องเป็นสีเดียวกันกับตรงนี้นี่หว่ามันถึงจะสวยนะเพราะฉะนั้นไม่ยอมสู้ไม่ใส่ไปเลยอ่ะแล้วปล่อยเป็นได้ขาวทั้งคันนะยังดูดีสักกว่านะเพราะฉะนั้นไม่ได้นะครับไหนๆเรามาขนาดนี้แล้วนะครับอินทีเรียก็เลยจะต้องทำสติชชิ่งตรงเนี้ยใหม่กลายเป็นสีเขียวเดียวกันกับพาร์ทอาคันทาร่าตรงนี้ของ Axis นะครับเนี่ยก็จะกลายเป็นแผงประตูที่มีที่วางมือกลายเป็นอาคันทาร่าเนียนเลยสวยเลยชิ้นเนี้ยอันนี้ของ Axis นะครับที่เป็นคาร์บอนนะเนี่ยแต่ว่าครอบทับด้วยอาคันทาร่าแล้วเขาก็บุมาเป็นแบบนุ่มๆแล้วก็เดินได้เขียวมานี่พอเราครอบเข้าไปปุ๊บโอ้ยดูแผงประตูรถแพงขึ้นไปอีกนี่บากเพื่อหลบกับโรบาร์ของคับคานะครับอันนี้ต้องเอาน็อตตัวนี้ออกผมขันเก็บไว้นะครับอันนี้คือน็อตตัวนี้เป็นสีดำบางจุดสีเงินบ้างอันนี้ผมขันเก็บไว้เองเพราะว่าวันหนึ่งที่เราเนี่ยหายไปนานๆใช่ไหมไปอยู่กับร้านทำหุ้มร้านหุ้มหนังกลับมาเราก็จะรู้ว่าเนี่ยน็อตพวกนี้เราใส่ได้ครบกับที่เดิมทั้งหมดสวยว่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแก้มข้างนะครับให้86เดิมๆที่มีแก้มตรงนี้ก็จะเป็นช่องรีดลมถูกไหมแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเป็น wide body ได้กว่านี้นี่คือชิ้นนี้ใส่แล้วรถดูเป็น wide body ทันทีนะครับนี่คือแก้มจาก Axis นะครับมันคือการที่เราเปลี่ยนชิ้นนี้คือทำคลีปช่วงนี้ใช่ไหมครับออกแล้วก็ replace เปลี่ยนชิ้นนี้ด้วยกลายเป็นคาร์บอนเข้าไปแทนแต่พอเปลี่ยนปุ๊บอะคือมันกลายเป็นมุมที่เราเห็นแบบพวก GT3 หรือเห็นซูเปอร์คันอื่นที่เป็น Ado ใช่ไหมแล้วเรามองเข้าไปแล้วแบบเห็นยางหน้าเห็นลายยางสวยๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือจะเห็นแล้วแบบนั้นนะครับเพราะว่าพอเปลี่ยนปุ๊บตรงเนี้ยก็จะกลายเป็นเว้าเข้าไปแล้วเห็นยางออกมาแทนเฮ้ยโคตรหล่อแต่เรามาใส่กันดีกว่านะครับนี่เสียงน่ากลัวมากโอเคนี่ของเดิมนะครับก็จะเป็นอันเนี้ยที่จะเป็นแก้มพลาสติกเดิมจริงๆก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่ของแต่งมันสวยกว่าเยอะเลยอ่ะอันนี้คือเราก็จะเอาออกทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกลายเป็นคาร์บอนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเวลามันเว้าเข้าไปใช่ไหมเพื่อนพอเว้าเข้าไปปุ๊บส่วนที่มันจะติดเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่เป็นซุ้มล้อซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องปาดซุ้มล้อตรงนี้ออกเพื่อให้มันติดกับคาร์บอนชิ้นใหม่นะครับมันจะได้แนบกันหมดPrepec คาร์บอนทั้งชิ้นนะครับก็จะมีน็อตพวกนี้มาให้หมดเลยคือของเดิมพวกนี้เป็นกิฟต์ถูกไหมครับแต่เนี่ยเราจะถูกเปลี่ยนด้วยกลายเป็นน็อตเวลาเราใส่เราก็จะกลายเป็นต้องล้วงเข้าไปขันน็อตทั้งหมดนะครับแต่ว่าฟิตเมนต์อะสุดยอดนี่คือ Axis นะครับ Axis Fitment ไม่เคยผิดหวังและ Fitment ดีมากอันนี้เราตัดนี่แล้วก็ตัดเนี่ยวิ่งมานี่เลยสุดท้ายอันนี้มาพอดีแถวๆนี้เอาจากเล็กก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปใหญ่
แนบแบบ 100%สวยมากอะชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้ายนะครับสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดมองไปแล้วก็ยังมีอีกนะครับแต่ว่าเอาเป็นสุดท้ายของเราแล้วกันนี่ก็คือเบรกจาก Neotech นะครับกับจานขนาด380 มิล Evo R ลูกสูบไทเทเนียมกับล้อขอบ18 นิ้วพูดเหมือนท่องมาแต่เปล่ากูจำได้นะครับคือมันเป็นล้อขอบ18ปกติเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเราจะใส่ได้ไม่เกิน355ถูกปะแต่อันเนี้ยคือเราวัดแล้วเพราะว่าท้องล้ออ่ะเขาทำมาหลบเบรกใหญ่นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้ไซส์แม็กซิมัมที่ใหญ่ที่สุดสำหรับล้อขอบ18จะเป็นไปได้นั่นก็คือ380มิลนะครับแบบอิ่มเต็มล้อเลยอะเดี๋ยวนะหาน็อตหรือแป๊บสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่เคยดูคลิปอื่นนะคือผมได้มีโอกาสไปที่โรงงาน Neotech นะครับก็อยากจะบอกว่า process ทั้งหมดเนี่ยมัน made in เกาหลีจริงๆเนาะและโรงงานทุกอย่างคือเขาก็จะมีวิศวกรเนี่ยตอนนี้วิศวกรนั่งสแกนอยู่ที่เมืองไทยสแกนโชคสำหรับ GR Corolla อยู่นะครับพอดีอันเนี้ยวิศวกรคนคิดเบรกคนเนี้ยคือไม่ว่าจะเป็นวัสดุนะครับสำหรับ Neotech คือเป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็นตัวสำหรับ racing เนาะสำหรับลงสนามแต่ว่าบ้านเราส่วนใหญ่แค่เราใส่เอาสุดเพื่อเอาแบบเฮ้ยสวยบ้านเราคือจะมองเรื่องนั้นแต่สำหรับของเขาอันนี้คือเป็น performance ที่ใช้สำหรับสนามแข่งขันได้นะครับตัวปั๊มนะครับโลโก้ตรงกลางก็จะเป็นตัวยึดผ้าเบรกนะครับแล้วก็จะมีรูพวกนี้ก็จะเป็นเฉพาะ Evo R เนาะที่จะระบายความร้อนตามทางเดินน้ำมันกับลูกสูบอะไรเงี้ยเฮ้ยปั๊มแม่งห่วยว่าแม่งไม่โมโนบล็อกว่าอะไรเงี้ยคือมโนเขาเทสทุกอย่างแล้วบนแทร็กบนทุกอย่างแล้วโมโนบล็อกกับไม่โมโนบล็อกสิ่งที่แตกต่างกันมีอย่างเดียวคือน้ำหนักนะครับไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับเทสหมดแล้วขัดปุ๊บเราก็มาร์กว่าเราขัดแล้วปั๊มหลังนะก็จะเป็นฟอร์ชเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นฟอร์ช4พอร์ตนะครับข้างหน้าจะเป็น6พอร์ตอันนี้จะเป็นตัวธรรมดาปั๊มหลังเขาจะไม่ได้มีเวอร์ชันเลสซิ่งนะเพราะรถแข่งส่วนใหญ่ก็หลักๆก็จะอยู่ที่ปั๊มหน้านะครับโอเคมาร์กหน่อยครับเงียบกริบเสร็จแล้วครับ GR86 ของพี่เบนนะครับต้องขอบคุณพี่เบนมากๆนะครับคันนี้คืออยู่กับเรามานานแบบนานมากเนื่องจากรอของที่แกสั่งแบบรวมกันทั้งหมดแล้วมาแล้วก็พร้อมกันทำทีเดียวอันเนี้ยยังไม่จบนั้นเพื่อนผมบอกเลยว่าจริงๆมีฝากระโปรงหน้าอีกนะครับแต่ว่ายังมาไม่ถึงนะมันยังอีกนานเดี๋ยวจะให้พี่เบนเอารถคันนี้กลับไปใช้ก่อนนะครับก็จะเป็นพาร์ทรอบคันที่เป็นอะโดนะครับที่ผมจะไม่ได้พูดถึงนะให้เพื่อนๆไปดูคลิปเอาในเพลย์ลิสต์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเบรก Neotech นะครับพาร์ทอะโดนะครับการติดตั้งต่างๆอันนี้ผมจะไม่ได้เล่านะพวงมาลัย JQ Work อะไรพวกเนี้ยเราจะไม่ได้เล่าให้ฟังกันอันนี้จะเป็นชิ้นที่ผมเคยทำแล้วไปดูในเพลย์ลิสต์กันได้นะครับส่วนชิ้นที่คันนี้มีแล้วคันอื่นนั้นไม่มีนั่นก็คือนี่เลยนะครับก็จะเป็นแก้มข้างนะครับของ Axis นะครับพอใส่ขึ้นมาปุ๊บดูแล้วรถเหมือน Wide Body ทั้งที่ไม่ได้เป็น Wide Body นะครับมันทำให้รถเรามองจากด้านข้างมองจากด้าน45องศาอย่างเงี้ยมองมุมนี้เข้าไปเราจะกลายเป็นแบบเฮ้ยเห็นยางอ่ะคือยางไม่ได้ซิ่งอันนี้ยางสปอร์ตธรรมดานะถ้าเราเปลี่ยนยางที่เป็นกึ่งสลิกยางที่แบบอ้วนๆตั้งๆเห็นดอกสวยๆอย่างเงี้ยกลายเป็นมองมาปุ๊บเราก็จะเห็นลายดอกยางสวยๆมันก็โชว์มันทำให้รถดูเหมือนแบบมีเชฟมากขึ้นอันนี้เป็นอะไรที่สวยมากของ Axis นะครับแล้วก็ติดตั้งแบบขันน็อตทุกอย่างเป๊ะแบบใช้คำว่างานเขาเป๊ะมาแบบมากๆโดยที่เราใส่แล้วยังไงคือก็แบบเชฟทุกอย่างคือสวยมากๆนะครับแล้วก็บากซุ้มล้อของเดิมบากทุกอย่างออกอย่างนี้พี่บากไปเรื่องนี้กลับไปแบบเดิมไม่ได้แล้วใช่ไหมใช่ครับกลับไปแบบเดิมไม่ได้นะครับบังคับว่าใส่แบบนี้แล้วใส่เลยนะสำหรับคนที่ตัดสินใจเป็นโค้งแบบนี้แล้วก็คืออาจจะอนาคตก็เอาติดฟิล์มกันรอยติดอะไรกันหินดีดขึ้นมาเป็นรอยแต่ว่าจริงๆคือสวยกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับต่อกันด้วยกระจกมองข้างนะครับที่ผมเปลี่ยนนะครับจากน็อตของเดิมที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นน็อตอลูมิเนียมไม่ใช่มันให้น็อตสแตนเลสหรืออลูมิเนียมมาแต่ผมว่ามันไม่สวยมันได้เป็นสีเงินนะผมก็เลยเปลี่ยนน็อตเป็นไทเทเนียมทั้งหมดนะครับให้พี่เบนให้ขาตรงเนี้ยเป็นไทเทเนียมหมดเลยส่วนตัวผมว่า APR เนี่ยมองดีกว่า EVS ที่ผมเคยใส่บนซูเปอร์นะครับอันเนี้ยยังได้ทัศนวิสัยที่ดีแต่ว่าแอบรู้สึกว่า
ปรับตั้งยากนิดนึงต้องให้คนช่วยนั่งช่วยปรับช่วยกันแบบช่วยกันมองแต่จริงๆก็เป็นอะไรที่ดูซิ่งดีนะครับสวยดีแต่ที่คันนี้ว้าวเลยนะครับที่แบบเปิดมาแล้วแบบเฮ้ยขับคาแต่เป็นคับคาที่ภายในนะครับอันนี้ก็เป็นของ Axis อีกเช่นกันครับนี่ก็จะเป็นพาร์ทที่เป็นหุ้มอะคันทาร่าทั้งหมดนะครับพร้อมกับเดินสติชชิ่งได้เป็นสีเขียวเดียวกันกับตัวรถภายนอกเนาะเพราะว่าอันนี้คือพี่เป็นติดตั้งเบาะอันนี้มาซึ่งเบาะอันนี้มันเป็นคลิปเขียวมาเอาเขียวเดียวกันกับตัวได้ดีกว่ามันจะได้กลืนกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นเขียวแบบนี้มาแต่อันเนี้ยส่วนที่เราพยายามหาแล้วนะครับแต่เราทำได้เท่านี้จริงๆนะครับส่วนนี้คือเป็นส่วนที่ทาง Axis ไม่ได้ทำนะเพราะว่ามันต้องมาทั้งแผงประตูซึ่งผมว่าค่าใช้จ่ายมันน่าจะเวอร์เกินมันไม่สามารถถอดได้นะเพราะฉะนั้นชิ้นเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันหงุดหงิดมากถ้าเราทิ้งไว้อันเนี้ยให้เป็นของเดิมแล้วเป็นด้ายขาวตรงเพื่อนๆนึกภาพดิที่วางมือเป็นด้ายขาวแต่ขอบข้างๆเนี่ยเป็นด้ายเขียวสู้ไม่ใส่เลยดีกว่าเพราะฉะนั้นเราทำมาแล้วนะอันนี้เราก็ไม่ได้ขออนุญาตพี่เบนด้วยนะเราก็ถือวิสาสะละกันนะครับพี่เบนผมก็เลยเปลี่ยนนะครับถอดแผงประตูอันเนี้ยไปทำอันนี้เป็นงานทำในบ้านเรานะครับแต่เป็นผ้าอะคันทาร่าแท้ๆนะครับพร้อมกับเดินได้สีเขียวที่หาทางเทียบให้ใกล้เคียงกับได้ที่ Axis ทำมานี่คือใกล้เคียงแบบมากๆแล้วแต่แค่ว่าความเข้มของอะคันทาร่าอาจจะแบบอมดำอมเทาต่างกันนิดนึงแต่นี่คือดีที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้วครับพี่เบนครับอันนี้คืออยากทำให้ครับอยากให้มันสวยนะครับมากับอินทีเรียข้างในนะครับที่เป็นคับคาแต่ว่ามีโลบาร์แต่ภายในเป็นอะคันทาร่านี่นะครับคอนโซลกลางทั้งหมดนะครับก็จะเป็นอะคันทาร่าดูดีมากดูดีเกินคำว่าคับคาไปมากๆเบาะนะครับอันนี้คือหาเรื่องเก็บให้พี่เบนเองนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่มาตรฐาน G-Force มันไม่เหมาะกับคำว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้มันไม่ครบคือผมรู้สึกงุนงิดนะอันนี้คือเรามีโอกาสได้ติดตั้งนะตัว delete เบาะข้างหลังทีนี้เราจะใส่ delete เบาะข้างหลังเราก็ต้องถอดเบาะออกใช่ไหมเพื่อนๆพอถอดเบาะออกมาปุ๊บโอ้โหมัดสายไฟแบบท้อผมปล่อยรถแบบนี้ไปไม่ได้จะให้ผมจิตสำนึกผมให้ผมวางเบาะเดิมเข้าไปแล้วขันน็อตทั้งที่รู้ว่าใต้เบาะสายไฟถูกทิ้งมาแบบนี้ผมทำไม่ได้นะครับก็จะเป็นอะไรที่ผมเก็บสายไฟใหม่ให้นะครับยึดฐานเซ็นเซอร์ทุกอย่างกลับเข้าไปที่ใต้เบาะเก็บสายไฟขึ้นไปทั้งหมดนะครับเท่ากับจะเหลือแค่ประมาณแบบเส้น1-2 เส้นที่โผล่มาเพื่อเสียบปลั๊กนะครับก็จะไม่มีมัดสายไฟก้อนใหญ่ๆวางอยู่ใต้เบาะแล้วไฟแอร์แบ็กก็ไม่ขึ้นแล้วไม่มีเลยนะครับเรียบร้อยสวยภายในก็ไม่ได้มีแค่แผงประตูตรงนี้ที่เราทำให้พี่เบนเพิ่มนะครับมีบริเวณหัวเกียร์ด้วยนะครับที่เขาไม่มีมากับบริเวณเบรกมือนะครับคือเบรกมือเราลดเป็น right hand drive นะครับเขาส่งมาเป็น left hand drive นะครับมันมาไม่ตรงกันเราก็เลยแบบไม่รอแล้วเว้ยทำใหม่ให้พี่เบนเลยละกันก็เลยไปเดินได้มาใหม่นะครับไปหุ้มอะคันทาร่ามาใหม่เท่ากับในเนี้ยถุงเกียร์เบรกมือนะครับรวมถึงคอนโซลกลางพวกนี้ก็จะกลายเป็นอะคันทาร่าหมดเลยคือถ้าได้เข้ามานั่งถ้าเพื่อนๆได้เห็นของจริงแล้วเข้าไปนั่งเราจะรู้สึกว่ามันจะเป็น86ที่ว้าวกว่า86ปกติด้วยอินทีเรียภายในที่เราจับดูแล้วเรารู้สึกว่าจากการที่รถมันทำมาแล้วมันดูเป็นแบบพลาสติกนะครับจับลงไปตรงไหนก็จะรู้สึกมันเริ่มมีความเป็นหนังมีความเป็นอะคันทาร่าที่บุมาเป็นนุ่มๆอะไรเงี้ยตอนสั่งไปตอนพี่เบนบอกว่าเอาครับผมก็ลืมคิดไปว่าคันนี้มันคับคานี่หว่ากลายเป็นเอาออกยากมากคือเราต้องขยับโลบาร์ออกเพื่อที่จะสอดทุกอย่างตรงเสา B ตรงเนี้ยให้กลายเป็นหนังแล้วก็มีอะคันทาร่าซึ่งตอนขับก็มองไม่เห็นตอนนั่งก็มองไม่เห็นต้องลงไปนั่งข้างหลังถึงมองเห็นแต่เราก็เปลี่ยนให้นะพยายามรื้อทุกอย่างทำมาครบพูดแล้วเหมือนจะมีนิดเดียวแต่จริงๆคันนี้คือรายการมันเยอะมากนะเพื่อนๆไฟเบรกดวงที่3เนาะข้างล่างก็จะเป็นของ Alpha Lex เหมือนกันนะครับซึ่งเรามานั่งบากจริงๆคือไม่คิดว่ามันจะต้องมานั่งบากเพราะว่ามันสวมกับดิฟฟิวเซอร์ของ Ado แล้วมันแบบมันชนไฟท้ายตัวนี้เราก็เลยต้องมานั่งบากค่อยๆมานั่งวาดให้เป็นร่องจนสวมดิฟฟิวเซอร์เข้าไปแล้วก็พอดีกันกับเคิร์ฟของไฟอะไรเงี้ยเรียบร้อยสวยงามเป๊ะขอบคุณพี่เบนมากๆนะครับที่ไว้วางใจเรานะครับทิ้งรถไว้กับเราจนคนทุกคนที่เข้ามาในอู่ก็นึกว่ารถของผมซึ่งไม่ใช่นะครับสำหรับ GR86 นะครับรายการอื่นๆที่นอกเหนือจากคันนี้เพื่อนๆก็ติดตามเราได้ในเพลย์ลิสต์นะครับก็จะมีลิสต์ของ GR86 ที่เป็นของแต่งเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับก็เพื่อนๆสนใจชิ้นไหนก็ถาม G-Force เข้ามาได้นะครับอย่าลืมทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-Force ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วมีอะไรพูดคุยกันในคอมเมนต์และคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันได้ใน YouTube แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ